สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องมาดามทีชาแนลกับดิฉันติ้งกนิกาบายพูนสินการ์เด้นนะคะถ้าพูดถึงเจ้าเงินไหลมานะคะเราก็จะนึกถึงต้นไม้ที่หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะซึ่งสำหรับคนอายุเกือบ50อย่างเราเนี่ยเรารู้จักมาตั้งแต่เด็กนะคะย่าเราก็เรียกว่าต้นเงินไหลทองไหลเงินไหลมาทองไหลมาอะไรแบบนี้นะคะแต่ถ้ามาในปัจจุบันเนี้ยเจ้าต้นไม้พวกนี้ก็จะได้ยินในชื่อซิงโกเนียมนะคะซิงโกเนียมเนี่ยค่ะมันเป็นไม้พื้นถิ่นมาจากไหนแล้วทำไมถึงมาอยู่เมืองไทยในชื่อของเงินไหลมานะคะเรามาทำความรู้จักกับต้นไม้ชื่อซิงโกเนียมกันค่ะซิงโกเนียมเป็นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดมาจากทางประเทศแถบอเมริกาใต้อเมริกากลางค่ะแต่ว่าเป็นต้นไม้ที่สามารถเจริญเติบโตได้ดีก็เลยมาอยู่ในประเทศเราเนี่ยมายาวนานจนเรานึกว่าเป็นไม้ที่มันเติบโตในบ้านเราค่ะหลังจากที่ติ้งได้เริ่มเล่นต้นไม้มาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะไอ้เจ้าเงินไหลมาเนี่ยเราก็ได้เห็นตัวที่มันมีหน้าตาแปลกๆใหม่ๆแต่ว่าเราก็ได้ยินชื่อเขาในชื่อของออมเงินออมทองอะไรแบบนี้ค่ะเขาเป็นพืชในกลุ่มไหนซิงโกเนียมค่ะเป็นไม้ในสกุลหนึ่งของพืชในกลุ่มเอลอยค่ะซึ่งเขามีสปีชีส์ย่อยๆถึง34สปีชีส์นะคะณปัจจุบันที่เราสามารถค้นหาข้อมูลได้อัปเดตอยู่ตอนนี้อยู่ประมาณ34สปีชีส์อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรในอนาคตอันนั้นเดี๋ยวค่อยมาติดตามกันต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ค่ะติ้งก็จะมายกตัวอย่างสปีชีส์ต้นที่เรามีเนี่ยสักประมาณ 3-4 ต้นค่ะซิงโกเนียมต้นแรกนะคะอยู่ในสปีชีส์ที่เรียกว่าเป็นซิงโกเนียมมาโครไฟลัมค่ะหรือว่าในชื่อไทยเรียกว่าใบบุญค่ะจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ซิงโกเนียมต้นนี้ค่ะเราได้มาในลักษณะที่เราไม่รู้จักเลยว่าเขาเป็นซิงโกเนียมเพราะว่าทรงฟอร์มไม่เหมือนซิงโกเนียมที่เรารู้จักไม่เหมือนเงินไหลมาที่เรารู้จักเนื่องจากว่าเขาไม่มีไหลไม่ลักษณะการเลื้อยก็ไม่ค่อยเลื้อยมากตัวลำต้นก็กาบใบค่อนข้างชิดสั้นแล้วก็ตัวใบก็กลมเนาะไม่เป็นแฉกไม่เป็นอะไรเลยคุณสามีเราก็เลยใช้ชื่อทางการค้าโดยเรียกเขาว่าเจ้าใบบุญนะคะตอนที่เจ้าตัวนี้นะคะออกมาโชว์โฉมใหม่ๆเนี่ยคนส่วนมากจะเข้าใจว่าเป็นฟิโลค่ะแต่ว่าติ้งก็เถียงว่ามันไม่ใช่ฟิโลเพราะว่าเวลาเราตัดเขาเราก็จะเจออย่างที่มันเป็นสีเหมือนซิงโกเนียมจนสุดท้ายก็ค่อยๆหาข้อมูลมาเรื่อยๆค่ะก็เลยทราบว่าเขาเป็นหนึ่งในสปีชีส์ของเจ้าซิงโกเนียมค่ะต่อมาคือต้นนี้ค่ะไม่บอกก็ไม่รู้ว่านางก็เป็นซิงโกเนียมเหมือนกันนะคะซิงโกเนียมต้นนี้ค่ะชื่อทางการค้านะคะลูกค้าก็จะเรียกกันว่าซิงโกเนียมไจแอนท์หรือว่าออสเตรเลียนไจแอนท์นะคะชื่อทางการค้าส่วนมากก็จะเรียกจากลักษณะทางกายภาพของเขาค่ะโดยตัวเขาเองแล้วนะคะเวลาเขาโตนะคะมีลักษณะที่ไม่เหมือนซิงโกเนียมเนาะรูปใบของเขาถึงจะเป็นรูปสามเหลี่ยมเป็นรูปหอกใบหอกนี้ก็จริงนะคะแต่ว่าก็มีขอบใบที่หยักหน้าตามองเผินๆคนไม่รู้ก็มองแล้วก็คิดว่าเขาเป็นอะโลคาเชียนะคะต้นนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งที่นักสะสมซิงโกเนียมเนาะก็จะค่อนข้างหาตัวนี้สักนิดนึงนะคะเพราะว่าตามท้องตลาดก็ไม่ได้มีขายจะมีอยู่ในกลุ่มของพวกนักสะสมที่เล่นกันในกลุ่มแคบๆเท่านั้นค่ะแล้วเราก็มาดูกันที่เจ้าต้นนี้นะคะเขาคือซิงโกเนียมอีลิโทไฟลัมหรือว่าพลูอินโดค่ะที่ชื่ออีลิโทไฟลัมซึ่งแปลว่าสีแดงค่ะด้วยความที่ว่าสาเหตุจากด้านหลังใบเห็นไหมคะหลังใบของเขาจะเป็นสีแดงเข้มเลยค่ะแล้วด้านหน้าใบก็จะเป็นสีเขียวค่ะเรารู้จักเขาในชื่อพลูอินโดจนทุกคนก็เลยเข้าใจว่าเขาเป็นพลูไม่รู้หรอกนะคะว่าเขาคือซิงโกเนียมค่ะด้วยความที่ว่าคนไทยเนาะเราจะสังเกตได้เลยว่าคนไทยเนี่ยถ้าหากว่าอะไรที่เป็นลักษณะที่เป็นสายเลื้อยๆเครือเถาก็จะเรียกว่าพลูถ้าอะไรที่แบบว่ามันงอกขึ้นมาจากดินหรือว่ามีลักษณะที่สามารถเป็นยาได้อย่างเช่นว่านหางจระเข้หรือว่านางกวักก็จะเรียกว่าว่านนางกวักอะไรแบบนี้นะคะมีอยู่2อย่างนะคนไทยไม่เป็นพลูก็เป็นว่านแต่จริงๆแล้วเจ้าต้นนี้คือซิงโกเนียมนะคะซิงโกเนียมต้นนี้สามารถพบเห็นได้ทั่วไปค่ะก่อนหน้านี้ก็คือจะหาได้ง่ายหน่อยตอนนี้ก็คือรู้สึกว่าจะมีคนตื่นเต้นกันเยอะก็เลยทำให้ขาดไปจากท้องตลาดเนาะสามารถใช้จัดสวนได้ดีค่ะก่อนหน้านี้เขาเป็นไม้จัดสวนนะคะทำแลนด์สเคปเนื่องจากว่าลักษณะการเจริญเติบโตของเขาง่ายแล้วด้วยรูปทรงใบที่มีสีเขียวเข้มด้านหลังมีสีแดงเข้มนะคะก็สามารถเอาไปใช้ตัดสีหรือว่าเอาไปใช้ทำจัดสวนอะไรเงี้ยค่ะ
นี่อีกหนึ่งสปีชีส์นะคะก็คือเจ้าซิงโกเนียมแองกัสตาตัมค่ะความเก๋ความน่ารักของนางก็อยู่ตรงที่ความมีแฉกมีเหมือนกับเป็นทรงดาวหรือว่าติ้งเรียกตีนไก่นี่แหละค่ะ คือมันเป็นขามันก็มีแฉกไปแฉกมาแบบนี้นะคะรูปทรงของใบเขาอะค่ะก็ค่อนข้างมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองเนาะเจ้าแองกัสตาตัมจริงๆแล้วอะเขาก็ยังมีหลายวาไรตี้ด้วยนะคะต่อไปก็คือเป็นเจ้าซิงโกเนียมที่กำลังฮอตฮิตติดกระแสอยู่ตอนนี้นะคะก็อยู่ในกลุ่มสปีชีส์ของเจ้าโพโดไฟลัมนะคะซิงโกเนียมโพโดไฟลัมนะคะลักษณะโดยภายนอกของเขาเนี่ยค่ะก็จะเป็นลักษณะใบที่มีลักษณะเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะเวลาเขาโตขึ้นมาก็จะมีการเปลี่ยนเชฟทรงใบได้เขามีความหลากหลายมากมีวาไรตี้เยอะมากนะคะโพโดไฟลัมเนี่ยติ้งคิดว่าน่าจะเป็นตัวเดียวกับสิ่งที่ติ้งเจอในช่วงเวลาที่เราเริ่มสะสมต้นไม้ก็คือออมทองนี่แหละค่ะออมเงินออมทองนี่แหละคือลักษณะของโพโดไฟลัมที่เพิ่งจะเริ่มเข้ามาในตลาดของเมืองไทยค่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็มาทำความรู้จักกับเจ้าโพโดไฟลัมกันอย่างละเอียดนะคะไม่ว่าจะเป็นลักษณะทางกายภาพหรือรายละเอียดต่างๆของเจ้าโพโดไฟลัมค่ะอันดับแรกเลยเรามาดูที่ใบก่อนค่ะตัวใบของโพโดไฟลัมนะคะตอนที่เขาเป็นเด็กค่ะเขาจะมีลักษณะเป็นรูปสามเหลี่ยมค่ะพอเวลาเขาโตขึ้นนะคะจากเป็นสามเหลี่ยมนี้นะคะเริ่มมีหูลึกขึ้นแล้วค่ะอันนี้เป็นลักษณะการเปลี่ยนแปลงทางใบของเจ้าโพโดไฟลัมนะคะสุดท้ายค่ะเมื่อเวลาเขาโตเต็มที่ค่ะอันนี้เป็นเมื่อเขาโตเป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะเขาก็จะมีลักษณะเป็น5แฉกเหมือนกันค่ะแต่ว่า2แฉกบนนี้จะเป็นหูเล็กๆอะค่ะเป็นติ่งหูขึ้นมาเป็นแบบนี้อันนี้คือเวลาเขาท็อปฟอร์มสุดแล้วของกลุ่มโพโดไฟลัมนะคะเมื่อกี้นี้เราพูดในลักษณะของการเปลี่ยนรูปใบที่เป็นลักษณะการเปลี่ยนจากการเจริญเติบโตซึ่งเป็นการเปลี่ยนโดยปกติค่ะทุกต้นนะคะพอเขาโตแล้วเขาก็จะเปลี่ยนของเขาไปตามขั้นตอนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ1 2 3 4แต่ว่าเจ้าโพโดไฟลัมเนี่ยนะคะก็มีลักษณะการเปลี่ยนรูปใบที่เกิดจากการตัดขยายพันธุ์หรือเกิดจากสภาพแวดล้อมด้วยเช่นกันค่ะอย่างกับเจ้าต้นนี้นะคะก็คือโพโดไฟลัมที่มีชื่อทางการค้านะคะว่าทีคิงเนาะก็มีลักษณะรูปใบที่มันแตกต่างกันไปเรื่อยๆนะคะจริงๆแล้วก็คือจากไม้ต้นเดียวกันนี่แหละค่ะอันนี้คือติ้งไล่เทียบให้ดูใบปกตินะคะใบที่เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงค่ะขอบใบจะเริ่มหยักแล้วต่อมาก็คือทรงใบจะเริ่มยาวค่ะแต่ว่ายาวได้แค่นี้พอใบใหม่ออกมาปุ๊บก็กลับมาเป็นลักษณะที่มันใกล้เคียงกับใบปกติตามเดิมนะคะแล้วก็มาต้นนี้ค่ะก็มีลักษณะที่หงิกๆงอๆม้วนๆซึ่งถามว่าเลี้ยงในสภาพแวดล้อมเดียวกันนะคะเราก็ไม่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรเนาะแต่ว่าถ้าหากว่าเราจะตอบไปให้ชัดเจนว่าต้นไม้ต้นเนี้ยมันเป็นต้นไม้ที่เขาเรียกว่ามูเทชันหมายความว่ากลายพันธุ์ได้อย่างสมบูรณ์ถาวรหรือยังเนี่ยนะคะสำหรับเรานะเราจะต้องดูสักประมาณ 3-4 ช่วงชั้นในการขยายพันธุ์นะคะถ้าหากว่าเขายังให้หน่อได้นิ่งแบบนี้เราถือว่าเขากลายพันธุ์แน่นอนค่ะแต่ถ้าหากว่าเป็นหายมาไปนะคะอย่าคิดอะไรมากเดี๋ยวเฟลบางทีเขาก็อาจจะแบบว่ามีช่วงวีคเนาะช่วงพิการอะไรบ้างตามปกติค่ะทีนี้เรามาดูเจ้าตัวนี้นะคะที่ได้ชื่อว่า T25 เนาะ T25 เนี่ยจัดว่าเป็นไม้ใหม่มากสำหรับในไทยนะคะยังไม่ค่อยมีใครพบเห็นซึ่งมันมีความคล้ายมากๆกับเจ้าT King เนาะพอเวลามีต้นใดต้นหนึ่งก็จะไม่รู้ว่ามันต่างกันอย่างไรนะเราก็มาดูค่ะอันนี้คือ T King ก่อนนะคะ T King ลายด่างนะคะเขาจะด่างแบบส่วนที่เป็นสีขาวมันก็ยังเป็นขาวอมเขียวแต่ความต่างของเจ้า T25 เนี่ยนะคะก็คือสีขาวเขาเนี่ยก็จะเป็นสีขาวที่ขาวชัดเจนมันไม่ใช่ขาวตุ่นๆมันจะขาวเลยนอกจากนั้นก็ยังมีอีกอย่างหนึ่งที่เราสามารถสังเกตได้ค่ะคือหลังใบของเจ้า T25 ค่ะรอยด่างขาวเขาเนี่ยจะทะลุมาด้านหลังใบเลยแต่ว่าเจ้าทีคิงนะคะพอเราพลิกหลังใบมาก็พื้นหลังใบเนี่ยจะเป็นสีเขียวทั้งหมดเลยอีกอย่างหนึ่งของเจ้า T25 นี่นะคะคือขอบใบของ T25 ค่ะไม่รู้ว่ากล้องมันจะทำให้คุณผู้ชมได้เห็นได้หรือเปล่าเนาะถ้ามองด้วยสายตาเนี่ยขอบใบนะคะจะเป็นเส้นอมชมพูแต่ว่าเจ้าตัวนี้ขอบใบไม่มีสีชมพูเลยนะคะอันนี้คือลักษณะของความแตกต่างติ้งคิดว่ามันน่าจะเป็นแบบใกล้กันมากเพียงแต่ว่าเป็นวาไรตี้ที่มัน
ต่างกันอย่างชัดเจนนะคะอันนี้เรานับใหม่ว่าเป็นอีกเบอร์หนึ่งได้เป็นอีกวาไรตี้หนึ่งได้นะคะอันนี้ไม่ใช่แบบว่าไม่ใช่เบอร์ที่เขาเรียกว่าอะไรอะซิงโกเนียมทิปแบบเบอร์ใหม่นึกเอาเองอันนั้นไม่อันนี้สามารถบอกได้ถึงความแตกต่างอย่างชัดเจนค่ะนอกจากเจ้าซิงโกเนียมเนี่ยนะคะเขาจะมีความสามารถในการเปลี่ยนรูปใบแล้วเขาเรียกว่ามีความเซนซิทีฟหรอเกี่ยวกับอากาศในแต่ละฤดูที่มันแตกต่างกันไปค่ะทำให้สีของใบเกิดการเปลี่ยนแปลงไปด้วยคือถ้าหากว่าไปในช่วงฤดูฝนก็อาจจะมีสีเขียวเพิ่มขึ้นหรือว่าเป็นช่วงฤดูร้อนก็อาจจะมีสีขาวเพิ่มขึ้นแม้กระทั่งการตัดขยายพันธุ์ก็เช่นกันค่ะเป็นคล้ายๆกันกับลักษณะของการเจริญเติบโตเมื่อกี้เนี่ยนะคะที่มีทรงใบเปลี่ยนไปอย่างเช่นเจ้าต้นนี้ค่ะทางเนี้ยสีเขียวเนี่ยทางเขียวตรงเนี้ยจะกว้างกว่ามีสีขาวเฉพาะขอบใบแต่อันนี้เป็นลักษณะของสีเขียวที่มันแคบลงมีเส้นเฉพาะตรงช่วงกลางใบนะคะเส้นสีเขียววิ่งไปเป็นทางช่วงกลางใบสีขาวก็จะกว้างขึ้นจริงๆแล้วยังมีอีกหลายตัวนะเดี๋ยวติ้งหยิบให้ดูอีกว่ามันมีบางตัวที่แบบว่าเปลี่ยนสีได้จริงๆเอาลองดูต้นนี้ต่อค่ะซิงโกเนียมพิงค์สปอตนะคะสปอตที่แปลว่าจุดก็จะมีจุดสีชมพูบนพื้นสีชมพูอีกทีหนึ่งจากเดิมเลยเนี่ยค่ะต้นเนี้ยต้นเก่าของเขานะจะเป็นต้นนี้ค่ะก็คือเป็นใบที่มีพื้นสีชมพูเลยแล้วก็มาเป็นต้นนี้นะคะอันนี้เกิดจากการกลายพันธุ์ค่ะเจ้าพิงค์สปอตเนี่ยนะคะกลายพันธุ์มาจากบ้านของอาจารย์น้อยค่ะติ้งขอประทานโทษอาจารย์คือไม่ทราบชื่อจริงของอาจารย์นะคะเพราะว่าติ้งได้เจ้าตัวนี้มาประมาณปี54ก่อนน้ำท่วมก็ไปซื้ออาจารย์แล้วอาจารย์เล่าให้ฟังว่าอาจารย์ทำทิชชูเจ้าต้นนี้แล้วปรากฏว่าโผล่ออกมา1ต้นคือต้นนี้อาจารย์เขาก็เลยเอาออกมาออกขวดแล้วก็เอามาเลี้ยงสภาพภายนอกก็เลยส่งเจ้าตัวนี้กลับไปทำทิชชูคัลเจอร์อีกปรากฏว่าไม่ได้เป็นพิงค์สปอตนะคะได้เป็นชมพูเฉยๆเขาก็เลยต้องใช้วิธีจากการตัดขยายอย่างเดียวค่ะเจ้าพิงค์สปอตนี่คือทำทิชชูไม่ได้อาจารย์เล่าให้ฟังแบบนี้นะคะเสร็จแล้วทีนี้ความเซนซิทีฟของตลาดค่ะพอบางครั้งนะคะจากสภาพอากาศหรืออะไรก็แล้วแต่ก็อาจจะมีสีเขียวๆแพรมๆโผล่ๆมามั่งให้นักสะสมตื่นเต้นตกใจนะคะว่าอุ๊ยตายว้าวแล้วฉันถูกหวยไหมจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรน่าตื่นเต้นนะคะเพราะว่าก็อย่างที่ติ้งบอกตั้งแต่ทีแรกถามว่าจะดูว่าเขากลายไหมหรือไม่กลายคุณต้องดูในเจเนอเรชันต่อไปอีก 2-3 เจนเนาะว่าความเปลี่ยนแปลงความแตกต่างเนี่ยมันจะนิ่งไหมมันจะคงที่ไหมนี่เห็นอะไรแวบๆเราก็เก็บไปจินตนาการอีกแล้วไม่ใช่ค่ะเห็นสวยๆน่ารักหน้าตาน่าเอ็นดูแบบนี้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยนะเขาเป็นต้นไม้ที่มีพิษนะเนื่องจากว่าตัวเขาเองนะคะในเนื้อใบเขาในลำต้นเขานะคะมีสารเคมีชนิดหนึ่งชื่อแคลเซียมออกซาเลตซึ่งมันทำให้ท็อกซิกก็คือทำให้เป็นพิษนะคะจะเป็นพิษต่อเมื่อได้ทานเข้าไปกินเข้าไปนะคะเพราะงั้นบ้านที่เลี้ยงสัตว์แล้วก็มีเด็กๆนะคะตัวนี้ก็ต้องระวังจริงๆแล้วเขาก็คล้ายกับเจ้าดิฟเฟมบาเชียค่ะเพราะว่าก็มีสารพิษตัวนี้อยู่เหมือนกันทำให้เกิดการระคายเคืองค่ะถ้าสมมุติว่าคนที่มีผิวที่แพ้ง่ายเซนซิทีฟนะคะคนไม่แพ้ก็ไม่แพ้อย่างพี่เนี่ยคือแบบผิวหนามากแล้วแข็งแรงมากแล้วเราก็จะไม่แพ้จับยังไงเราก็ไม่คันแต่ถ้าหากว่าคนที่ผิวบางบอบบางแพ้ง่ายจับนิดจับหน่อยก็จะคันดูใบกันไปแล้วนะคะทีนี้เราก็มาดูต้นบ้างซิงโกเนียมนะคะตัวเขาเองเลยเนี่ยเป็นลักษณะของต้นไม้ที่เป็นลักษณะมีรากอากาศนี่เกาะนะคะก็คือเพื่อที่ต้องการที่จะอิงอาศัยเพื่อให้ตัวของเขาเองเนี่ยตั้งฉากกับพื้นโลกเนาะเพราะงั้นการเจริญเติบโตถ้าเจริญเติบโตในแนวดิ่งใบก็จะใหญ่ต้นก็จะโตเร็วเพราะว่าตัวเขาโดยธรรมชาติแล้วก็จะชอบที่จะไต่ขึ้นไปเรื่อยๆแต่ว่าถ้าหากว่าเกิดจับพลัดจับผลูตกกระไดพลอยโจรไปนอนอยู่ที่พื้นนะคะขนานกับพื้นโลกแบบนี้นะคะช่วงข้อของเขาก็จะลดรูปใบค่ะพอเขาลดรูปใบปุ๊บก็จะทำให้ตัวข้อของเขายาวมากขึ้นขยายมากขึ้นเหมือนกับอยากจะเดินไปหาต้นไม้ต้นอื่นก็เลยอาศัยให้ข้อมันยืดไวๆวึบวึบวึบไปเร็วๆใช่ไหมก็จะทำให้เขาพาตัวเองไปหาสิ่งที่สามารถพักพิงขึ้นไปในแนวตั้งได้เร็วขึ้นนะคะเป็นเพราะว่าเขาเป็นไม้อิงอาศัยแบบนี้ค่ะใบแล้วต้นแล้วมาดูรากดีกว่านะคะดูนี่ดูความรากยาวของนางอันนี้วางไว้บนโต๊ะกระเบื้องนะแต่ว่าเขาสามารถเจริญเติบโตได้ดีบางทีเนี่ยติ้งเอาวางไว้บนโต๊ะกระเบื้องเนี่ยจะห้อยล่างลงไป
เพื่อที่จะไปหาน้ำที่พื้นอะในทรงแบบเนี้ยมีหลายตำรามากเลยบอกว่าต้นนี้ไม่ชอบน้ำต้นนี้ชอบน้ำน้อยต้นนี้เลี้ยงแรงได้แต่ถามว่าเราไม่เชื่อเพราะว่าจากที่เราเลี้ยงมาเนี่ยนางซดน้ำเก่งมากคือสามารถเลี้ยงในน้ำได้แล้วก็ตรงไหนที่น้ำชื้นๆแฉะดินที่มันเป็นร่องน้ำนางก็จะแย่รากของตัวเองลงไปหาน้ำแบบเนี้ยตึงเชื่อจากการพิสูจน์ของตัวเองอย่างหนึ่งนะว่าต้นไม้ต้นนี้เป็นต้นไม้ที่ชอบกินน้ำแต่เราไม่ได้พูดถึงวัสดุปลูกในกระถางที่มันแฉะนะคะอย่างไรก็ตามยังจะบอกอยู่ว่าเลี้ยงต้นไม้ให้วัสดุปลูกโป่งแต่การให้น้ำให้มันมากน้อยก็คือตามลักษณะของต้นไม้นอกจากเจ้ารากที่แข็งแรงที่ว่ามันงอกได้เยอะๆอย่างที่ติ้งบอกแล้วนะคะมันได้เยอะกว่านั้นอีกจ้านี่เห็นไหมคะปกติเนี่ยรากในชาวบ้านชาวช่องเขาจะออกตามข้อแต่นางอ่ะนี่เห็นดูที่ปลายมีดนะคะช่วงนี้เป็นช่วงลำต้นที่มันเป็นรอยต่อระหว่างข้อถ้าความชื้นในอากาศดีๆอันนี้ย้ำนะคะเฉพาะในบริเวณที่เขาอยู่แล้วมีความชื้นในอากาศค่อนข้างมากผิวของเขาในระหว่างช่วงข้อสามารถออกรากได้อีก1 เส้น 2 เส้นมันก็จะพัฒนาขึ้นมาเป็นรากแบบนี้ค่ะลักษณะทางกายภาพอีกอย่างหนึ่งที่เมื่อกี้ติ้งบอกว่าเราสามารถดูและสามารถยืนยันสัญชาตินะคะยืนยันสัญชาติว่าเขาเป็นซิงโกเนียมได้อย่างแน่นอนก็เนื่องจากว่าเราดูจากยางของเขาค่ะยางของเขาจะมีลักษณะเป็นนมติ้งกล้าการันตีเลยว่าทุกชนิดนี่นะคะลองตัดให้ดูซึ่งถ้าเป็นฟิโลค่ะก็จะไม่มียางที่มันเป็นลักษณะน้ำยางสีขาวนมแบบนี้คือถ้าเป็นฟิโลก็ยางของฟิโลก็จะมีเฉพาะตัวของเขาเป็นอย่างหนึ่งก็คือกลิ่นแต่ว่าเจ้าซิงโกเนียมนะคะเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขาก็คือสีของยางนะคะสำคัญสิ่งหนึ่งนะคะสำหรับนักปลูกเลี้ยงที่คุณจะต้องรู้จักเจ้าซิงโกเนียมนะคะเขาเป็นพืชที่จัดอยู่ในกลุ่มของพืชที่เป็น invasive species ค่ะ invasive species นี่ก็คือเป็นพืชที่เป็นลักษณะพืชลุกลานค่ะจะเทียบกับอะไรผักตบชวาแบบนี้นะคะเพราะงั้นตัวเขาเองมีการเจริญเติบโตที่เร็วมากพอเวลาเราเลี้ยงเขาเราขอให้เลี้ยงไว้ในกระถางนะคะอย่าเที่ยวเอาไปปล่อยตามป่าเพราะมันจะไปปกคลุมพืชประจำถิ่นของเราทำให้เจ้าพืชประจำถิ่นที่โตไม่ทันเขาเนี่ยค่ะมันอาจจะถูกทำลายด้วยเจ้าพวกพืชลุกลานพวกนี้นะคะการปลูกเลี้ยงเขาเราเลี้ยงได้เลี้ยงเอาไว้ดูเล่นแล้วก็ปลูกในพื้นที่ที่มันจำกัดอย่าเที่ยวเอาไปปล่อยตามป่าตามสวนสาธารณะค่ะดูแลด้วยเลี้ยงแล้วดูแลด้วยนะคะสำหรับวันนี้ยังไม่จบนะคะคือคลิปมันยาวติ้งก็เลยต้องทำให้มันมี EP ย่อยค่ะคลิป EP ย่อยเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาซิงโกเนียมของเรามาอวดให้คุณผู้ชมได้ดูแถมต่อท้ายให้กับ EP ย่อยด้วยวิธีการปลูกเลี้ยงดูแลรวมทั้งเจ้าโรคพืชของซิงโกเนียมด้วยค่ะเราติดตามกันต่อสวัสดีค่ะ